สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Up to ปูอีกครั้งนะคะวันนี้ปูก็จะมาพูดถึงเรื่องการสั่งแว่นที่สั่งทางเว็บไซต์นะคะแล้วก็ให้เขาส่งแว่นมาให้เราลองใส่ที่บ้านนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปที่ร้านของเขาเลยตอนนี้ปูก็ได้รับกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะที่ปูเลือกแว่นไปทั้งหมด4อันเนาะ4แบบคราวนี้เนี่ยเขาก็ให้ทางไปรษณีย์มาส่งให้เราก็เซ็นรับของซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยตัวกล่องก็มาค่อนข้างแข็งแรงเรียบร้อยนะคะอันนี้เขาก็ส่งมาให้โดยที่เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยข้างในก็จะมีลักษณะของที่วัดแบบนี้ว่าจะวัดขนาดอะไรพวกนี้วิธีนะคะห้าอย่างในการที่จะลองใส่ให้เข้ากับตัวเราเขาก็บอกว่าอย่างแรกก็คือให้เทสด้วยตัวของคุณเองแล้วแบบลองถ่ายรูปมันนะคะแล้วก็ลองใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันดูว่าเฟรมมันไหนที่มันจะเหมาะกับบุคลิกของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะขยับหรือปรับให้มันแบบเพอร์เฟกต์กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แล้วก็เลือกหลายๆแบบตามที่แบบที่เราชอบได้เปลี่ยนลุคไปในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอันนี้ตลกดี ask a kid ก็คือบอกว่าให้ลองถามแบบเหมือนความซื่อสัตย์จากเด็กอะไรเงี้ยเด็กประมาณอายุ 5-8 ขวบอะไรเงี้ยเขาจะให้คำตอบที่แบบตรงๆกับคุณเลยว่ามันสวยหรือมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีทั้งหมด5อัน4อันค่ะขอโทษปูสั่งอันนี้มาเห็นมันดูเก๋ๆแต่ก็ไม่รู้มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่าคือปูคิดว่าปูจะซื้อเฟรมที่นี่แล้วก็ไปตัดแว่นสายตาที่ไทยเป็นไงมั่งลุคนี้ดูโอเคไหมถ้าจะแบบตัดเป็นแว่นสายตาแต่นี้ก็ดูไม่หนักนะแล้วก็เฟรมก็ค่อนข้างสวยดีนะปูว่าก็พอดีหน้าด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบใสลักษณะใสๆนะคะอันนี้เป็นแว่นของยี่ห้อ ace&tate ถ้าปูอ่านไม่ผิดเนาะหรือเทสก็เป็นดัชไม่แน่ใจอันนี้เป็นไงบ้างคือปูอยากได้อะไรที่มันแบบเข้ากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางครั้งคนอื่นใส่แล้วมันสวยแต่พอเราใส่มันอาจจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากเลือกอะไรที่มันใส่แล้วมันเข้ากับตัวเองเดี๋ยวลองอันที่3น่าจะเล็กไปหน่อยนี้ไม่น่าจะเวิร์กคือเวลาปูใส่แล้วปูจะมองเห็นขอบด้านบนรู้สึกมันเล็กไปนี่ใกล้เคียงกับทรงแว่นที่ปูมีอยู่อันหนึ่งคิดว่าอันที่2น่าจะดีกว่าอันสุดท้ายสีสวยดีปูชอบนะก็จะเป็นแบบพลาสติกอะค่ะก็ดูเป็นพลาสติกเกรดดีนะเล็กอะก็โอเคนะเบาด้วยอันไหนดีเลือกไม่ถูกเลยขอกลับอันที่2อีกรอบหนึ่งอันนี้คือพอดีหน้าฟิกก็น่าจะแบบเห็นกรอบแว่นมันจะเป็นเรื่องปกติของคนใส่แว่นปะไม่รู้ปูก็ไม่ปกติไม่ได้ใส่แว่นแต่ด้วยความที่อายุมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมั้งเริ่มอ่านหนังสือแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นจริงๆถ้าเลือกฟังก์ชันชอบอันนี้นะคือแบบรู้สึกมันเบาดูโบราณมั้ยหรือว่ายังไงดี เลือกไม่ถูกเลยว่าอันไหนเดี๋ยวคงต้องไปถามแฟนดูแล้วก็ให้น้องๆช่วยโหวตกันด้วยว่าอันไหนน่าจะเหมาะกับปูที่สุดเดี๋ยวถ้าปูเลือกได้แล้วเดี๋ยวปูก็จะแจ้งกลับทางที่ร้านเขานะคะหรือถ้าเกิดปูไม่ชอบเลยสักอันอะไรอย่างเงี้ยปูก็จะส่งกลับคืนไปทั้งหมดเลยโดยทั้งหมดเนี่ยก็คือปูก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยก็แค่ใส่กล่องพับไปแล้วก็แปะตัวโค้ดเนี่ยนะคะบัตรโค้ดนี้ไปข้างหน้ากล่องแล้วก็ส่งกลับไปที่ทางบริษัทของเขาแค่นั้นเองปูว่ามันสะดวกสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ออกไปที่ร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าขี้เกียจชอบแบบลองเองที่บ้านถามความเห็นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะยังไงไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย